การดูแลตาและเท้าโรคเบาหวานชนิดที่1อาจทำให้คุณมีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับตาและเท้าดังนั้นเรามาเรียนวิธีการดูแลรักษาตาและเท้าของเรากันโรคเบาหวานชนิดที่1ก่อให้เกิดความเสียหายต่อตาได้อย่างไรบ้างคุณอาจมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะเบาหวานขึ้นตาซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการมองเห็นของคุณการมีน้ำตาในเลือดสูงเป็นระยะเวลานานๆจะทำให้เส้นเลือดในตาเสียหายและอาจทำให้จอตาพังสิ่งนี้จะทำให้การมองเห็นของคุณลดประสิทธิภาพลงคุณอาจเริ่มมองไม่ค่อยเห็นและในกรณีที่แย่ที่สุดอาจตาบอดได้คุณควรทำอย่างไรเพื่อปกป้องสายตาของคุณพยายามคงน้ำตาในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติตรวจเช็คตากับแพทย์เป็นประจำทุกปีหากแพทย์ตรวจพบปัญหาใดๆเกี่ยวกับตาของคุณคุณยังมีวิธีรักษาต่างๆเพื่อไม่ให้สูญเสียการมองเห็นอย่างถาวรหากเกิดความเปลี่ยนแปลงในการมองเห็นเช่นสายตาพร่ามัวโดยเฉพาะในเวลากลางคืนเห็นรูปทรงประหลาดในสายตาและตามีความไวต่อแสงคุณควรไปพบแพทย์ทันทีโรคเบาหวานชนิดที่1ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเท้าได้อย่างไรบ้างน้ำตาในเลือดที่สูงอาจสร้างความเสียหายต่อเส้นเลือดและเส้นประสาทซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือดและการติดเชื้อคุณอาจรู้สึกถึงอาการเหน็บชาหรือแสบร้อนซึ่งมักเริ่มที่นิ้วเท้าในระยะยาวคุณอาจสูญเสียความรู้สึกในเท้าข้างนั้นทั้งหมดหากไม่ได้รับการรักษาปัญหาเหล่านี้จะทำให้อาการบาดเจ็บที่เท้ารักษาไม่ค่อยหายและคุณอาจไม่สังเกตถึงความเจ็บปวดหรืออาการบาดเจ็บเหล่านี้สิ่งนี้อาจทำให้เกิดแผลผุพองหรือการติดเชื้อในกรณีที่แย่ที่สุดอาจนำไปสู่การตัดขาคุณทำอย่างไรได้บ้างเพื่อปกป้องเท้าของคุณพยายามคงน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คเท้าเป็นประจำทุกปีใส่รองเท้าที่ใส่สบายและหลีกเลี่ยงการใส่รองเท้าที่เล็กเกินไปหรือรองเท้าส้นสูงรักษาความสะอาดของเท้าและตัดเล็บเท้าเป็นประจำไม่ควรเดินเท้าเปล่าออกไปข้างนอกเพื่อป้องกันการโดนบาดหรือทิ่มรักษาสุขภาพด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์และการออกกำลังกายตรวจเท้าของตัวเองเป็นประจำทุกวันและคอยสังเกตหาอาการต่างๆของปัญหาที่เท้าอาการเหน็บชาการสูญเสียความรู้สึกอาการแสบร้อนหรือตะคริวที่ขาส่วนล่างแผลที่หายช้าแผลเปิดที่มีกลิ่นสีหรือรูปทรงของเท้าที่เปลี่ยนไปหากมีอาการเหล่านี้คุณควรไปพบแพทย์ทันทีหากคุณบริหารจัดการโรคเบาหวานของคุณได้ดีและไปตรวจร่างกายเป็นประจำคุณอาจตรวจพบปัญหาเหล่านี้ได้เร็วและได้รับการรักษาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาถาวรกับเท้าหรือตา